สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะท้าทายดุลพินิจของท่านผู้พิพากษาซึ่งปกติแล้วท่านผู้พิพากษามักจะใช้คำว่าดุลพินิจซึ่งผมไม่เถียงในบางคดีที่หลักฐานไม่ชัดเจนแต่กรณีของนายกแพทองธารชินวัตรนั้นมันไม่ใช่หลักฐานไม่ชัดเจนคลิปที่หลุดออกมาเป็นที่รับรู้กันอย่าว่าแต่ทั่วประเทศไทยเลยรับรู้กันไปทั้งทั่วโลกจะเอาอะไรมาแอบอ้างว่าพูดเพื่อให้เหตุการณ์มันสงบพูดเพื่อให้ไม่มีการรบกันนั้นมันย้อนแย้งกับคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดว่าแม่ทัพภาค2ไม่ใช่พวกเราชัดเจนมากจริงๆแล้วเมื่อฟังคลิปดีๆแล้วเนี่ยไม่ต้องใช้ดุลพินิจเลยว่าไปตามเนื้อผ้าเพราะคลิปเป็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้วถ้าเกิดมีการตะแบงเพื่อช่วยนายกผมก็รับไม่ได้แต่ผมรู้อย่างหนึ่งจะพิพากษาว่าให้หลุดจากตำแหน่งนายกหรือจะตะแบงกันเพื่อช่วยเหลือบอกว่าไม่ผิดไม่เป็นไรเพราะองค์อิงจะผิดหรือไม่ผิดณวันนี้เธอเป็นคนที่ตายไปแล้วในสายตาของประชาชนทั่วประเทศไทยถ้าเป็นศพก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าออกมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับท่านผู้พิพากษาครับอยากจะพิพากษายังไงตามสบายเพราะว่ามีตัวอย่างของนายเศรษฐาว่าผิดซึ่งจริยธรรมเพราะเอาพิชิตชื่นบานซึ่งเคยต้องคดีแล้วมาเป็นรัฐมนตรีถือว่าผิดกับคลิปขายชาติที่แพทองธารพูดออกมาเนี่ยอันไหนมันร้ายแรงกว่ากันผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าเธอหลุดออกไปแล้วจะภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าคนทั่วประเทศไทยกลด่าเธออย่างเสียผู้เสียคน